ครูกันชิครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลงนะครับขอเปลี่ยนเพลงเอาเป็นเพลงที่นักเรียนรู้จักดีกว่าเล่นชำรุดอีกแล้วเดี๋ยวร้องกับผมเห็นไหมถ้าสมมติเราร้องได้แล้วแบบว่ามันเป็นเพลงที่แบบเราคุ้นเคยเราเคยร้องประจำใช่ไหมลูกยังไงเราก็ร้องได้โดยไม่มีเนื้อใช่ไหมครับ